ดีกว่าไปพี่ยังไงพอรู้ละสวัสดีครับบอกกิติครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันกับงาน Metalex 2024 ครับงานปีนี้นะครับเรียกว่าสุดยอดมากเพราะว่าเขารวมเครื่องจักรนะครับทั้งงานรวมกว่า 7,000 ล้านบาทซึ่งงานของปีนี้นะครับมันพิเศษเพราะว่าทุกแบรนด์นะครับกว่า 3,000 แบรนด์จาก 50 ประเทศ 21 พาวิเลียนนานาชาติจาก 8 ประเทศและเขตปกครองพิเศษนะครับรวมตัวยกกองทัพมาเพื่อนำมาสเตอร์พีซของแต่ละแบรนด์มาให้ทุกท่านได้ดูนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะครับก็คือมีทั้งหมด 4 วันวันนี้วันแรกที่ผมมาถ้าอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับตามไปดูกับผมตอนนี้เลยครับไปดูกันอันนี้คือเครื่องกึ่งที่แบบใหญ่มากอันนี้เป็นเครื่องกึ่ง CNC ที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยเขาน่าจะกึ่งเกียร์หรือเพลารถอะไรสักอย่างที่ใหญ่มากๆอาจจะเป็นรถเมืองก็ได้ซึ่งโดยปกติเวลาทำงานเราไม่ได้เห็นชิ้นอย่างนี้นะประตูนี้เขาจะปิดเขาจะเลื่อนมานี่เลยเขาจะเลื่อนมาปิดนี่เลยเครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เอาไปตั้งโรงงานประมาณ16 ล้านครับ16 ล้านโดยประมาณใครที่สนใจครับ DN Solutionตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ไทยสากลกรุ๊ปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผมปณิธานกอบคุณสุวรรณนะครับจากบริษัทไทยสากลกรุ๊ปครับวันนี้ครับอยากรู้ว่าทางไทยสากลกรุ๊ปเอามาสเตอร์พีซชิ้นไหนมาโชว์ในวันนี้ครับเครื่องด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องCNC 5 แกน Laser Machining Center นะครับจะขอเทียบกับเทคโนโลยีทุกวันนี้ที่ทุกคนใช้อยู่ก็คือ EDMนะครับแต่สิ่งที่ดีกว่าก็คือเครื่องนี้สามารถทำความเร็วได้สูงกว่า 2-3 เท่าขออนุญาตแปลเป็นภาษาคนทั่วไปก่อนนะครับคือ EDM ปกติเขาจะใช้สายลวดเนี่ยค่อยๆตัดเหล็กช้าๆแต่ว่าทางไทยสากลกรุ๊ปเนี่ยเขาพัฒนามาสเตอร์พีซชิ้นใหม่ขึ้นมาที่เขาสามารถใช้แสงเลเซอร์เนี่ยย่อขนาดให้มันเล็กนาโนเล็กเทียบเท่ากับความละเอียดของเทคโนโลยี EDM ที่ผ่านมาแต่ข้อที่มันเจ๋งกว่าคือเร็วขึ้น 2-3 เท่าเลยใช่ครับและที่ถามก็คือแล้วเราจะเอาความแม่นยำขนาดนั้นและความเร็วขนาดนั้นมาตัดอะไรหรอด้วยความที่ไทยสากลกรุ๊ปเขาเป็นที่หนึ่งของ precision cutting tools นะครับเขาก็เลยเอาเครื่องเลเซอร์นาโนเนี่ยมาตัด cutting tools ขายด้วยใช่ครับเพราะว่าแนวโน้มที่ในอุตสาหกรรมนี้จะใช้ PCD tool เนี่ยมีเยอะขึ้นเนื่องจากวัสดุของชิ้นงานนะครับมันใช้ใช่มันแข็งแล้วก็มันมีความยากในการแมชชีนมากขึ้นเรื่อยๆ PCD tools ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายง่ายๆปกติแล้วดอกสว่านเนี่ยมันทำจากเหล็กอย่างเทพหน่อยก็เป็นเหล็กเทพมันก็แข็งได้เท่านั้นแหละแต่ว่าอะไรที่แข็งกว่าเหล็กก็คือไดมอนด์คือเพชรเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทพี่เขาเอาเลเซอร์มาตัดเพชรเพื่อให้ได้ความคมที่มันสุดยอดเลยพี่ใช่ไหมฮะใช่ครับนี่ถูกต้องครับทำไมเพชรมันไม่ใสอันนี้เป็นเพชรที่มนุษย์สร้างขึ้นครับไม่ใช่เพชรที่ขุดมาจากดินครับใช่เพชรที่ขุดจากดินแพงเกินไปครับ นี่อันนี้เอามาดูนี่เห็นก้อนนี้ไหมเขาเรียกว่า industrial diamond คือเป็นเพชรอุตสาหกรรมมันไม่ใช่เพชรที่ไปขุดมาจากดินนะเพชรเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นมาโดยการเอาคาร์บอนไปอัดผ่านแรงดันสูงแล้วตรงเนี้ยพอใช้ไปมันทู่เว้ยโดยปกติเขาก็จะใช้ EDM ทำแต่ว่าเครื่องเลเซอร์นี้มันใหม่แล้วมันเร็วมากฮะมันก็เลยทำให้เราสามารถกัดเนี้ยได้อย่างแม่นยำทุกตัวเครื่องนี้นี่อยู่ในเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ10 ล้านครับประมาณ10 ล้านครับเครื่องนี้สำหรับใครที่คุณใช้ PCD เป็นประจำอยู่แล้วผมว่าคุ้มมากคำถามสุดท้ายเลยครับทางบริษัทไทยสากลกรุ๊ปนะครับออกกับ Metalex กับ iTradex นะครับมากี่ปีแล้วมีความมั่นใจกับงานนี้มากแค่ไหนครับผมจำปีไม่ได้นะจริงๆเราออกมาตั้งแต่ Standard Booth นะครับ 3x3 จนทุกวันนี้ที่กับ200 ตารางเมตรเพราะนั้นถามว่ามั่นใจไหมเนี่ยคงต้องมั่นใจแหละมันก็เป็นงานโลหะการที่ผมต้องบอกว่ามันใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ตรงนี้ผู้ประกอบการหรือซัพพลายเออร์ทุกคนรู้จักดีถ้าให้ตอบคำถามก็คือมั่นใจแน่นอนโอเคครับปีหน้ามาไหมฮะมาครับจองไว้เรียบร้อยแล้วโอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณจำคลิปที่ผมปริ้นอันนี้ได้หรือเปล่านี่โมเดลเดียวกับที่ผมปริ้นเลยแต่ผมใช้เพชรจีส่วนเขาใช้เหล็กว่ะอ๋อนี่เป็นเหล็กเหรอวันนี้ปริ้นเหล็กเลยใช่โมเดลนี้ที่ผมเคยปริ้นไงโทษนะครับอันนี้เป็นเบเกอร์ใช่ไหมครับใช่ค่ะไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน1,000 แอมป์บ้านไซส์ผมใช้อันนี้3 อันซึ่งก็คือใหญ่แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยคุณดูไซส์มันดิอันนี้มันระดับคอนโดตึกนึงสับได้ไหมครับก็จะแข็งนิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยความมันตัวใหญ่ปกติแล้วมันจะต้องมีแอสเซสซอรี่เพิ่มเป็นก้านขึ้นมา
สูงระดับ อ๋อโอ้โห ระวังนิ้ว คนธรรมดาเปิดไม่ได้ ต้องใช้อุปกรณ์ มันต้องมีก้าน เอาเล็กหน่อยเอาเล็กหน่อยโอเคพอได้ อ่าโอ้โห โอเคหักอีกรอบหนึ่ง อันนี้น่าจะไม่ได้เพราะว่าปกติ ไม่ได้ ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันกับนาชิเทคโนโลยีครับสวัสดีครับพี่ครับ เจษฎาพงศ์ตัวแทนฝ่ายขายจากแผนกโรบอทบริษัทนาชิเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดครับมาสเตอร์พีซของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ MZS นะครับตัว MZS ของเราเนี่ยมาพร้อมกับสโลแกนที่มีชื่อว่า collision free นะครับหรือว่าโรบอทรุ่นนี้เนี่ยไม่มีวันชนนะครับตามปกติแล้วเนี่ยโรบอทรุ่นนี้เราเรียกว่า collaborative robot หรือเรียกสั้นๆว่า cobot นะครับคุณบอส Cobot คอนเซปต์การทำงานของมันก็คือมันจะหยุดการทำงานทันทีฮะหลังจากที่ชนกับอ็อบเจกต์ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทูลหรือว่าพนักงานที่อยู่ในลายผลิตไม่มีวันชนฮะเพราะว่าเราจะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ยคอยดักจับรอบตัวโรบอททั้งหมด เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆสำหรับวงการโรบอทใช่ไหมครับในช่วงนี้ ใช่ครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่คุณใช้โรบอทในโรงงานอยู่แล้ว หรือว่าสนใจใช้โรบอทในโรงงานนะครับแล้วก็มีความกังวลว่าเฮ้ยมันจะไปชนกับพนักงานเราทำให้เขาได้รับความบาดเจ็บหรือเปล่า จะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าคุณซื้อรุ่นนี้ของทางนาชิใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกที่อยากเห็น คนดูก็อยากเห็นว่าตอนจนมันเป็นยังไง อ๋อ นี่ collision free collaborative robot เรียกสั้นๆว่า cobot นะคือต่อไปนี้เราจะแบ่งกันนะ ระหว่างโรบอทกับโคบอทนะโรบอทเนี่ยมันทำงานเปล่าๆของมันเรียกว่าในสเปซของมันเนี่ยไม่มีคนเลย ถ้าคนเข้าไปอ่ะตายเพราะว่ามันเหวี่ยงเต็มที่ไงไม่สนใจว่ามีคนอยู่นั้นไหมแต่ว่าพอมันเป็นโคบอทปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับตลอดเวลานี่เลยครับภาพการทำงานจริงครับสเต็ปแรกเนี่ยเราจะมี built-in laser scanner ติดอยู่ตรงที่ J1 ของตัวโรบอทนะฮะเมื่อพนักงานเนี่ย approach เข้าไปที่ area ที่เรากำหนดเอาไว้ตรงเส้นเหลืองๆนะครับโรบอทมันจะลดสปีดของตัวเองลงก่อนนะครับจากนั้นสเต็ปถัดมาครับถ้าเกิดว่าพี่คนเดิมเนี่ยยังพยายามจะ approach เข้าไปที่ตัวโรบอทต่อนะครับในระยะ50เซนนะครับมันจะหยุดการทำงานทันทีนะฮะมาหยุดเลย stop before collision ฮะ เอ้ยเจ๋งมากอ่ะผมอยากซื้อไปวางโรงงานผมเลยพี่รุ่นเนี้ยผมต้องเตรียมเงินไว้ประมาณเท่าไหร่ครับเฉพาะตัวโรบอทรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 800,000 เศษ โอ้ยไม่แพงเลย 800,000 เศษ ครับพี่คำถามสุดท้ายแล้วครับทางนาชิเนี่ยมาร่วมกับ iXtradex กี่ปีแล้วมีความมั่นใจกับงานมากแค่ไหนครับนาชิเนี่ยมาออกงาน Metalex เนี่ยมากกว่า15 ปีแล้วเป็นแบรนดิ้งที่แข็งแกร่งนะครับและนาชิเราเนี่ยก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาอย่างยาวนานนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของโรงงานก็ได้นะใครที่สนใจในเรื่องของโรบอทเรื่องของเทคโนโลยี cutting edge เนี่ยโอ้โหคุณมาที่นาชิรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชื่อมใต้น้ เท่ว่ะเป็นยังไงครับเครื่องนี้ก็เป็นสามารถเชื่อมใช้แก๊สอาร์กอนแล้วก็ไนโตรเจนนะครับก็คือจะเหมาะกับแทนกับเชื่อมติ๊กได้เลยก็แทนเครื่องติ๊กใช่ก็คือติ๊กอะก็ต้องใช้ช่างเชื่อมที่มีประสบการณ์อันนี้เลเซอร์ก็ผู้หญิงก็เชื่อมได้ก็คือแค่งานไม่มีแกลบอะครับก็คือแตะปุ๊บลวดถีบออกเลยครับพี่มันมี Wi-Fi เหรอครับใช่ครับเป็นฟีดใช้ลวดเดียวกับใช้ลวดมิกได้เลยใช้ลวดมิกแต่ว่าคุณภาพเชื่อมแบบเท่าติ๊กเลยใช่ครับสะอาดเหมือนติ๊กเลยคือใช้แก๊สอาร์กอนครับแต่รุ่นใหม่ที่เราพัฒนามาก็จะใช้แก๊สไนโตรเจนได้เพื่อลดคอสในเรื่องของคอนซูมแก๊สใช้คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้ใช่ครับโอเคแล้วไอ้น้ำแดงๆนี่คืออะไรครับอันนี้คือเราทำสีเพื่อโชว์ว่าสามารถเชื่อมใต้น้ำได้ทำไมมันต้องสีแดงครับพี่ให้มันเด่นเฉยๆครับนึกว่ามันเป็นสารเคมีอะไรำมันอะไรทุกอย่างแต่นี่คือน้ำเปล่าใช่ครับแล้วทำไมมันต้องฉีดจากข้างบนลงมาล่ะครับก็ให้มันเท่ดูเฉยๆเหมือนสายฝนนะครับเหมือนเชื่อมสายฝนอะไรอย่างงี้เพื่อให้เห็นว่าเครื่องนี้มันแบบเชื่อมในน้ำก็ได้เชื่อมกลางสายฝนก็ได้แล้วปกติไอ้หัวทั้งอันนี้มันลงน้ำได้ทั้งอันเลยเหรอครับได้ปลายครับปลายได้แค่ปลายโอเคเข้าใจละโดยปกติแล้วว่าเวลาคุณเชื่อมงานบางๆแบบนี้มันจะเกิดการบิดเว้ยเหล็กพอมันโดนความร้อนเนี่ยมันจะบิดเพราะฉะนั้นนะเวลาเชื่อมปกติคุณต้องแต้มซ้ายทีแต้มขวาทีแต้มซ้ายทีแต้มขวาทีกว่าจะเสร็จคุณเรียกว่าเปลี่ยนโพซิชันการแต้มหลายรอบมากเพื่อสู้กับการบิดเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วเนี่ยมันเย็นไงมันก็ไม่บิดไงมันมีระบบคูลลิ่งตลอดเวลาซึ่งก็คือน้ำโดยปกติแล้วจะเชื่อมในน้ำไม่ได้เชื่อมได้โดยปกติก็เชื่อมได้แต่ก็ไม่มีใครเขาทำกันเพราะอะไรเชื่อคำถามดีวะอ๊อฟน้อยที่จะเชื่อมในน้ำมีแต่แบบซ่อมเรือที่มันแบบขึ้นมาจากน้ำไม่ได้เรือมันหนักเกินก็ต้องเอานักประดาน้ำลงไปเชื่อมใต้น้ำแต่อันนี้เขาก็บอกว่าลงน้ำได้แค่หัวไม่ใช่เหรอใช่เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ไม่ได้ อันนี้เชื่อมเรือใต้น้ำไม่ได้นะไม่ได้หลักๆนะมันคือการเชื่อมได้ความละเอียดแบบติ๊กแต่ว่าง่ายแบบมิก
อันนี้คือจุดขายเด่นของเขาที่สุดแล้วคนเชื่อมคนนี้นี่เขาคัดมาจากเคนยาเลยนะผมไปถามพี่เขามาแล้วเขาบอกอิมพอร์ตมาเลย คุณต้องเคยเห็นสิ่งนี้แน่ๆ เคยชัวร์ ผมรับประกันไอ้แมวน้อยตัวเนี้ยวันนี้เพน ครับ คุณสามารถมาซื้อได้แล้วที่โซน AI ครับของงานนี้ในงาน Metalex นะครับเขาวางขายอยู่ แล้วมัน AI ยังไงตัวไหนคือ AI นี่ไงว่าแท็กการเดินเอง แล้วไม่ใช่ if l เหรอ สมมุติว่ามันจะชนผมในมันอีฟเอลหรือมันเป็น AI จะชนคุณเป็น EFL หรือเป็น AI เป็น EFL โอเค อ๋อแต่ถ้ามันถามได้ใน AI ชัวร์ อ๋อ อ่า อ๋อไม่อันนี้ทำอะไรไม่ได้อ๋อ อยากถามว่ามันตัวไหนคือ AI เหรอครับ AI ของน้องก็คือเหมือนเดินแมปให้เราพาเดินแล้วก็ใช้ระบบจดจำภาพ สร้างแผนที่ขึ้นมาในตัวเองแล้วก็จำได้ว่าต้องเดินไปตรงไหน AI แบบเครื่องดูดฝุ่น อ๋อคือสามารถสร้างแมปเองได้ ใช่ แบบนี้คือเรียกว่า AI คือแต่ก่อนมันจะต้องแบบเดินตามจุดเส้นข้างบน ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้มันไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วเหรอ ไม่ต้องแล้วค่ะ โอ้เป็นระบบหุ่นยนต์แมวที่ทุกคนคุ้นเคยแต่เป็นรุ่นใหม่นะฮะรอบนี้ไม่จำเป็นต้องมีสติ๊กเกอร์บนเพดานแล้ว ใช่ น้องสามารถที่จะจดจำแผนที่แล้วก็สร้างแผนที่ขึ้นมาได้เองแล้ว ก็คือเราต้องสอนมันแหละ เราต้องพาจูงแมวเดิน จูงแมวเดินรอบหนึ่ง ใช่อ่ะ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเรนนี่ชอครับ สวัสดีครับ ครับผมชื่ออภินันท์นะครับก็ดูแลในส่วนของตัวโปรดักที่เป็น CMM นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้งานอยู่จะเป็นโผที่เป็นตัวแบบ 3 แกนนะครับแต่ว่าในส่วนของรีชอเราตอนนี้นะครับตัวใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นตัวโผที่เป็น 5 แกน ข้อดีของตัวโผของ 5 แกนเนี่ยคือมันจะช่วยลดเวลาในการวัดงานเนี่ยได้สูงสุดถึงประมาณ 70% นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวริโอเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนที่นะครับวัดงานพร้อมกับเปลี่ยนทิศทางของหัวโผนะครับในเวลาเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะสร้างผลงานชิ้นหนึ่งออกมาเนี่ยเราต้องมีการวัดสอบเทียบ ก่อนที่เราจะนำส่งมอบให้ลูกค้า เพื่อการันตีว่างานคุณ precision พอในการไปทำงานที่มันแม่นยำสูงนะครับ ใช่ครับ ซึ่งทางเรนิชอเขาก็ทำเรื่องนี้มานานแล้ว โดยปกติเวลาเขาจะวัดชิ้นงานเนี่ยจะมีหลายเครื่องหนึ่งก็จะวัดความเรียบผิว เครื่องหนึ่งวัด ขนาด ขนาด ทั้งหมดเนี้ยมันต้องแยกคนละเครื่องหมดเลย เพราะว่ามันคนละทูลิ่งใช่ไหมเขาต้องแบบว่าวัดชิ้นแล้วก็ต้องแบกชิ้นงานจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งอีก ใช่ครับ ทำให้เราเรียกว่าเสียหายในเรื่องของความแม่นยำขณะอยู่บนฟิกเจอร์ไป ใช่ครับ เพราะฉะนั้นทางเรนิชอเขาคิดโซลูชันใหม่เลย สังเกตนะฮะ อันนี้มา 1 ตับนะฮะ ไม่ใช่ตัวเดียว1 ตับนะฮะแล้วก็แต่ละทูเนี่ยเขาสามารถหยิบออกมาวัดเสร็จเก็บกลับไปอินสแตนต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราสามารถที่จะวางชิ้นงานแบบนี้ แล้วมันทำให้หัวเนี่ยด้วยความที่มันเป็น CNC 5 แกนเนี่ยมันสามารถเอียงลงมาวัดข้างล่างเนี่ยได้ด้วย คือมันมหัศจรรย์มาก โดยความที่คุณน่ะฟิกงานชิ้นเดียว คุณวัดจบเลย10 อย่างจบเลยออโต้มากคนไม่ต้องทำงานแล้วครับ ใช่ครับคนแค่หยิบงานขึ้นไปวางแล้วกดปุ่มรัน แล้วก็ไปพักเบรกทานข้าวทานกาแฟก่อนแล้วกลับมาได้ผลการวัดแล้ว โอ้โห สุดยอดเครื่องนี้นี่ถ้าผมอยากซื้อไปวางโรงงานเลยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ10 ล้านนะค 10 รับ ล้านโอเคครับพี่คำถามสุดท้ายแล้วครับออก Metalex กับทาง iTradex นะครับมากี่ปีแล้วครับแล้วก็มีความมั่นใจกับการนี้มากแค่ไหนครับ เรนิชอเราออกมาทุกปีนะครับเรนิชอเรามีออฟฟิศในประเทศไทยประมาณ 25 ปีแล้วนะครับแล้วก็ออกตั้งแต่ปีแรกจนปัจจุบัน แล้วอนาคตก็คิดว่าจะออกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับอู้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 โอ้ เร็วมาก นี่คุณดูความแม่น นี่สามารถที่จะเอาไปทำแบบในธุรกิจท่อไอเสียนี่สบายเลย แล้วอีกหลายธุรกิจเลยให้มันกลายเป็นแท่งพิเศษขนาดนี้ แต่ที่มันน่าสนใจที่สุดของเครื่องนี้ ไม่ใช่ตัวหัวเลเซอร์นะ แต่เป็นการที่พี่เขาเอามันมาอินทิเกรตกับระบบฟีดซิสเต็มที่มันใหญ่มาก นี่ 8 เมตร แต่ตัวท่อนี่6 เมตร ท่อ 6 เมตร แต่เครื่องอะ 8 เมตร วางข้อท่อขนาดเต็มแล้วก็มันจะออโต้ฟีดตัวเองเข้าไปตัดเลเซอร์เนี่ยโดยที่คนคุมอะไม่ต้องทำอะไรเลย กดอย่างเดียว เครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบ2 ล้านนะครับ เกือบ 2 ล้าน โอเค ไม่แพงสำหรับคนที่คุณมีลายผลิตที่ต้องการชิ้นส่วนประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือแป๊บเดียวคืนทุนแน่นอนนะครับแม่นอย่างกับ EDM เลยอ่ะคนละเล็กน้อยมากนี่คือคุณจะเห็นเลยว่าเลเซอร์ของเขาเนี่ยมีความหนาเท่าไหร่ มันกลายเป็น2 ชิ้นได้อ่ะเข้าใจป่ะมันโชว์ให้เห็นเลยว่าเลเซอร์เขาแม่นจัดอ่ะเนี่ยคุณเพิ่มมูลค่าให้กับท่อเหล็กขนาดนี้ได้ยังไงอะฮะมันสุดยอดมากอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Kawasaki Robotics นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยทาง Kawasaki Robotics นำ Masterpiece อะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าครับวันนี้ วันนี้ที่เอามานำเสนอนะครับก็จะเป็นตัว Kawasaki Robot ก็คือจะเป็นรุ่น RS Series นะครับก็คือรุ่น Payload คือ80 กิโลครับผมโรบอทเนี่ยมันจะทำการ calculate เองโดยคำนวณจากภาพที่กล้องส่งไปให้ครับผมจะดูความลึกดูความกว้างของตัวพาเลทนะครับว่ามีกล่องวางอยู่กี่กล่องวางเอียงวางตั้งวางนอนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือโรบอทจะลงไปคิดท่าของมันเองถ้าเกิดกล่องวางเอียงโปรแกรมที่เขาเขียนไปในโรบอทปกติมันจะหยิบไม่โดนแต่ว่าทาง Kawasaki นะครับเขาใช้ร่วมกับกล้อง AI ข้างบนนู่นนะครับในการคำนวณว่ากล่องเนี่ยมันลึกตื้นแค่ไหนสังเกตไหมว่ากล่องมันเอียงเดี๋ยวดูนะฮะไม่ได้มีการเขียนโปรแกรมใหม่นะมันจะเขียนโปรแกรมตัวมันเองนะเพื่อไปหยิบกล่องที่มันเอียงเนี่ยไปวางได้หรือเปล่าอ้าวเฮ้ยได้เลยเมื่อกี้นี้มันถ่ายไปแล้วนี่ก็จะให้เห็นว่าตอนนี้เขาก็มีเรียกว่ามอนิเตอร์ในส่วนของว่าโรบอทเห็นอะไรเราใส่ไซส์กล่องอะไรตรงนี้ได้หมดเลยชอบละผมจะซื้อไปตั้งโรงงานผมเนี่ยชุดเนี้ยประมาณเท่าไหร่ถ้าตัวโรบอทอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 7-8 แสนถ้าใครสนใจระบบเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาทาง Kawasaki ได้เลยคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่ทาง Kawasaki Robotics เนี่ยเรามาออกกับ Metalex กี่ปีแล้วเรามีความมั่นใจกับงานนี้มากแค่ไหนครับก็มั่นใจมากนะครับก็เราออกกับ Metalex น่าจะมากกว่า10 ปีแล้วได้ลูกค้าไปทุกปีหน้ามาไหมฮะมาแน่นอนครับเมื่อกี้เพิ่งมาจองมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหโอเคครับแต่ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนถ่ายรูปพี่ให้พี่ติดตามพี่เขาอยู่จริงเคยดูเหรอครับโอ้ยดูตั้งแต่ขัดกลมโอ้โหจริงๆอันนี้เป็นอะไรที่ปกติมากเลยนะในวงการทูริ่งสิ่งนี้คือการรับฟันของใบเลื่อยอันนี้จะเป็นใบเลื่อยผมไม่รู้ว่ากี่ซี่เนี่ยคือมันไม่ใช่เครื่องมือที่แบบว่า ground breaking technology นะแต่มันเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยสำหรับการ manufacture ในยุคนี้ที่หมุนๆนั่นคือเป็นเพชรเขาเรียกว่าเป็น diamond plate เอาใบเพชรเนี่ยมาเพื่อเจียคาร์ไบด์ที่อยู่บนฟันแต่ละซี่คาร์ไบด์คือเป็นวัสดุที่แข็งกว่าเหล็กอีกชั้นหนึ่งsafety lights โอเคเหมือนแบบว่า AOE เหรอใช่ไหมใช่เป็น AOE เวอร์ชัน real life เนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยหนักแบบ10 ตันเนี่ยชนขาคือขาหักแน่เพราะฉะนั้นเราจะบอกให้คนตรงนั้นรู้ยังไงว่าห้ามเข้าใกล้ตรงนี้นะเว้ยเขาก็เลยเป็นการแบบ safety lights เป็น lighting safety solution ก็ถือว่าใหม่มากสุดยอดอันนี้เขาโชว์ position ใน2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ก็คือไอ้เจ้ารางข้างล่างเนี่ยมันต่ออยู่กับไอ้บล็อกนี่โดยที่บล็อกเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นลงเองได้อยู่แล้วแต่ว่าเขามีเนี่ย5 drive ซึ่งต่อกับไอ้รางรถไฟเนี่ยแล้วเขาจะโชว์ว่าเขาสามารถขยับรางขึ้นลงได้อย่างแม่นยำมากๆอันเนี้ยไม่หล่นเลยคือรางขึ้นลงไม่เท่าไหร่ไอ้5ตัวนั้นต้องทำงานพร้อมกันด้วยนะใช่ถ้ามันไม่พร้อมแม้แต่นิดเดียวมันทำให้เครื่องพังได้เลยนะใช่เดี๋ยวดูดิเป็นขั้นบันไดเลยแสดงว่ามันแม่นมากนี่คือเป็นสุดยอดกระดูกหมูนี่คือคีรูมเกรดมันจะไม่ย่อยสลายอะไรวันนี้ป่ะครับก็มันจะลดการเกิดพวกพาร์ติเคิลนะที่เป็นฝุ่นคีรูมมันคือห้องที่สะอาดนั่นแหละเช่นห้องผ่าตัดห้องวัดคาลิเบรตอุปกรณ์ไฮเทคที่มันแบบว่าฝุ่นเม็ดนึงเข้าไปคุณก็เสียหายมันถูกออกแบบมาให้ทุกการขยับของมันมันไม่มีการเสียดสีตัวเองเลยทำให้มันไม่มีเศษอะไรออกมาเลยนะฮะและที่สำคัญเขาดูช่องอะไรครับที่ดูอยู่ฮะบอสเกียรติขอบคุณครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าใครที่สนใจมานะครับก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่คุณอายุเกิน15 ปีแต่งกายสุภาพนะครับก็สามารถมาร่วมงานนี้ได้เลยมีตั้งแต่วันที่20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้นะครับจัดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเดี๋ยวผมจะขอตัวไปเดินก่อนนะเพราะว่าผมยังเดินไม่หมดทุกบูธเลยครับมันเยอะมากๆเดี๋ยวเจอกันงานนี้นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะเขามีทั้งหมด7ฮอล98ถึง104แถมยังมีบูธจัดแสดงเพิ่มเสริมตรงทางเดินโถงหน้าฮออีกเดินวันเดียวนะครับไม่หมดแน่ๆครับทุกครั้งที่มีงาน Metalex นะครับบอกเลยว่ามันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบใหม่ๆ innovation สุดๆมาแน่นอนนะครับซึ่งนวัตกรรมใหม่ที่นำมาจัดแสดงในปีนี้และในงานนี้นะครับมีทั้งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยครั้งแรกในอาเซียนและบางอย่างเนี่ยเป็นถึงครั้งแรกของโลกนะครับแน่นอนว่าการจัดการแสดงเทคโนโลยีและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยภายในงาน
นะครับยังมีงานสัมมนาที่ช่วยเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการมากกว่า 50 หัวข้อโดยมีวิทยาการร่วมบรรยายมากถึง 130 คนเลยนะครับผู้ที่สนใจเข้าชมงานสามารถดูรายละเอียดของงานได้ที่ www.metalex.co.th นะครับลงทะเบียนฟรีที่หน้างานได้เลย